ไฟไหม้ตึกสูงฮ่องกงครั้งประวัติศาสตร์เพลิงลามหลายอาคารดับแล้วนับ10 ราย เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เผาผลาญอาคารพักอาศัยสูงหลายแห่งในโครงการที่พักอาศัยหว่องฟุกคอร์ดเขตไทโปทางตอนเหนือของฮ่องกงเมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 รายและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องต่อสู้กับการควบคุมเพลิงที่ลุกลามอย่างหนักเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ต่อสู้กับเปลวเพลิงสีส้มไปจนถึงช่วงค่ำเนื่องจากมีควันสีดำหนาทึบลอยออกมาจากอาคารสูง 32 ชั้นซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยนั่งร้านไม้ไผ่และตาข่ายก่อสร้างสีเขียวสาเหตุของเพลิงไหม้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดในทันทีความท้าทายในการควบคุมเพลิงในที่สูงหน่วยงานดับเพลิงเปิดเผยว่าพวกเขาพยายามอย่างหนักในการเข้าถึงชั้นบนของอาคารเนื่องจากความร้อนที่รุนแรงและการควบคุมเพลิงยิ่งยากลำบากขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนอาคารที่เกิดเพลิงไหม้เริ่มต้นที่โครงการที่พักอาศัยหว่องฟุกคอร์ดซึ่งมีอพาร์ตเมนต์สำหรับพักอาศัย 2,000 ยูนิตประกอบด้วยอาคาร 8 บล็อกกรมบริการดับเพลิงระบุว่ายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนเกี่ยวกับจำนวนผู้ที่อาจยังติดอยู่ภายในอาคารอย่างไรก็ตามมีประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในอาการตกใจและร่ำไห้เฝ้าดูควันที่พวยพุ่งออกมาจากโครงการที่พักอาศัยจากทางเดินใกล้เคียงยอดผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บผู้อำนวยการกรมบริการดับเพลิงกล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิต 14 รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 16 คนกรมดับเพลิงได้รับรายงานเมื่อเวลา 14:51 นาทีว่าเกิดเพลิงไหม้ที่หวังฟุกคอร์ดและได้ยกระดับเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของฮ่องกงในเวลา 18:22 นาทีลมที่พัดแรงได้โหมกระพือเปลวเพลิงทำให้ไฟลุกลามไปยัง7ใน8บล็อกของโครงการที่พักอาศัยดังกล่าวมีรายงานว่ามีการพบโครงนั่งขาร่วมหล่นลงสู่พื้นขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังต่อสู้กับไฟการตอบสนองจากรัฐบาลและผู้บริหารสูงสุดนายจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงได้เรียกประชุมฉุกเฉินในช่วงเย็นวันพุธและกล่าวว่าทุกหน่วยงานของรัฐบาลกำลังให้ความช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของสาธารณชนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เรียกร้องให้มีการใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดับเพลิงและลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดกระทรวงคมนาคมของฮ่องกงได้แจ้งว่าเนื่องจากเหตุเพลิงไหม้ทำให้ถนนไถโปซึ่งเป็น1 ใน 2ทางหลวงสายหลักของฮ่องกงถูกปิดและมีการเบี่ยงเส้นทางเดินรถบัสนอกจากนี้สำนักการศึกษาของเมืองยังระบุว่าจะมีการปิดโรงเรียนอย่างน้อย6 แห่งในวันพฤหัสบดีเนื่องจากเหตุเพลิงไหม้และปัญหาการจราจรประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงออกมาแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่พยายามอย่างเต็มกำลังในการดับเพลิงและลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดความกังวลเกี่ยวกับนั่งร้านไม้ไผ่และประวัติเหตุการณ์ร้ายแรงเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เลวร้ายที่สุดในฮ่องกงนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่อาคารพาณิชย์ใจกลางเกาหลุนเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2539 ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 41 คนเพลิงไหม้ครั้งนั้นพบว่าเกิดจากการเชื่อมระหว่างการปรับปรุงภายในอาคารปัจจุบันฮ่องกงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สุดท้ายในโลกที่ยังคงมีการใช้นั่งร้านไม้ไผ่อย่างแพร่หลายในการก่อสร้างแม้ว่ารัฐบาลจะเริ่มดำเนินการยกเลิกการใช้นั่งร้านไม้ไผ่ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยโดยกำหนดให้งานก่อสร้างภาครัฐ 50% ต้องเปลี่ยนไปใช้โครงโลหะแทน